เฮ้ย ไปสู่ได้กินแล้วหลังจากพยายามไปกดเงินเขารับเงินสดยากมาก บัตรไม่ได้สักที เปียกฝนด้วย เป็นคนด้วย ก็เลยยืมร่มเขาในที่สุด ก็เลยซื้อไปเลย20โอ้ โห นี่แหละคือคุณค่าของการเกิดมาบนโลกใบนี้